วิวกลางเต็นท์อยู่ขวามือนี่มาดูลานกลางเต็นท์เนี่ยขึ้นไปลานกลางเต็นท์เขาระบายน้ำก่อนต่อท่อมาจากน้ำตกสวยดีเหมือนกันนะน้ำแรงมากนี่บรรทัดชมจักรสูงใช้ได้เนี่ยเป็นบ้านพักสูงมากเดินขึ้นนี่เหนื่อยนะสูงลานกลางเต็นท์โอ้โหเป็นบันไดใช้รถเข็นได้นะรถเข็นขึ้นมาชัดเจนนะถึงน้ำของปลอดภัยห้ามส่งเสียงดังตั้งเก็บของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามทิ้งขยะโปรดที่ฟังกันด้วยนะ
ลานกลางเต้นท์อยู่ตรงไหนบริเวณนี้ใช่ไหมอ๋อมาดูครับ อ๋อตรงนี้นี่คือบริเวณลานกลางเต็นท์เงียบดีนะตรงนี้กลางได้หญ้าตัดสะอาดเรียบร้อยดีศาลาก็อ๋อมีอยู่แล้วครับมีเต็นท์เดี๋ยววันหน้าผมไปตราดก่อนร้อนหน่อยนะเตรียมพัดลมมาถ้ามีอ่ะสบาย มีแบตเตอรี่มีอะไรพร้อมนี่เป็นศาลาจริงกลางบนศาลาเยี่ยมเลยนะนี่เป็นเรื่องของบริการก็จัดบริการเรียบร้อยโอเคเราดูครับเต้นครับนี่เป็นแบบนี้ครับเข้าท่านะกันเงียบดีมีน้ำท่าทางก็เยอะด้านล่างก็ถัดไปก็กลางได้อีกเยอะเลยแถวให้ดูบริเวณรอบๆไปดูจุดชมวิวจังหวัดจันทบุรีเยี่ยมมาดูกันแล้วก็เล่าสู่ให้ผู้ที่อยากจะมายังไม่ได้มาเล่าสู่กันทางไปห้องสุขาห้องน้ำโอ้เป็นโถแบบทับโคกสวยมากสะอาดดีเยี่ยมเลยมีความครัวเยี่ยมสุดยอดเลยมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6ห้องบริเวณตักบาตรดีมาก
ได้ขับรถขึ้นมานี่หน่อยน้ำตกพิวเสร็จเรียบร้อยกำลังเดินทางไปต่อ แม่มึงอ่ะ เต็มเดินทางต่อยังไหมลูก ใช่ตอนนี้เป็นแจ้งกินไอติมไปแล้ว เล็กโกด้วยครับเล็กโกพอจะได้ปิด โก้ โอเค